หลายบ้านคงเคยเจอปัญหาเมื่อลูกเข้าวัย1 ขวบเริ่มกินยากเลือกกินหรือว่ากินน้อยวันนี้มีเมนูแก้พฤติกรรมเลือกกินของลูกมาเป็นทางเลือกให้กับคุณแม่อีกเมนูค่ะเราจะเริ่มจากต้มน้ำซุปให้เดือดใส่หมูสับลงไปต้มจนสุกแครอทหอมหัวใหญ่ปรุงรสด้วยเกลือตามด้วยมักกะโรนีที่ต้มสุกแล้วคนให้เข้ากันต้มจนเดือดอีกครั้งใส่ขึ้นช่ายปิดท้ายแล้วตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาให้คุณแม่ได้ทำให้ลูกน้อยอีกกด Subscribe Chris Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ